2อันนี้จะยกตัวอย่างการลงทะเบียนโซนแค่2โซนนะครับต่อไปมีอุปกรณ์ในโปรโมชั่นนะครับก็คือ Keyfob รีโมทไร้สายนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าลงทะเบียนยังไงครับก็กดเครื่องหมายกากบาทนะครับก็ถอยกลับมาเจอคำว่าโซนครับแล้วกดลูกศรเลื่อนลงนะครับมาเจอคำว่า2 Keyfob นะครับให้กดเครื่องหมายถูกเข้าไปจากนั้นจะเจอคำว่า Keyfob นะครับสี่เหลี่ยม1ครับFujiko Compact นะครับสามารถรองรับรีโมทไร้สายได้ถึง19อันนะครับในที่นี้จะสาธิตให้ดูนะครับว่าตัวแรกลงทะเบียนยังไงง่ายมากครับกดเครื่องหมายถูกเข้าไปนะครับเราจะเจอคำว่า GS1 Register ก็ลงทะเบียน Keyfob 1ครับเจอคำว่า Transmit เหมือนกันนะครับให้เรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งของตัว Keyfob นะครับ1ครั้งนะครับเจอคำว่า Transmit 2ให้กดอีก1ครั้งสังเกตว่าเสียงจะเหมือนกับการลงทะเบียนโซนเลยนะครับจากนั้นเจอคำว่า Keyfob 1 GS1 Register นะครับก็ลงทะเบียนโซน1เซฟไหมเซฟนะครับจากนั้นจะกดเครื่องหมายถูกเข้ามาแล้วนะครับจะเจอคำว่า GS1 Type เลือกประเภทการทำงานของตัว Keyfob นะครับจะมี2ประเภทนะครับมี Control กับ Non Control นะครับความหมายของ Control นะครับในกรณีที่เราเลือกเป็น Control นะครับถ้ามีการเปิดปิดระบบนะครับตัวแผงควบคุมจะส่งสัญญาณการเปิดปิดระบบไปยังผู้ใช้ตามที่ได้รับตามที่ได้เพิ่มเบอร์ไว้นะครับส่วน Non Control นะครับจะมีการส่งการแจ้งเตือนไปหาคนที่เรากำหนดไว้นะครับก็ต่อเมื่อเกิดอะลามแล้วปิดระบบอันนี้จะมีความแตกต่างกันนะครับแนะนำให้เลือกเป็นคอนโทรลนะครับกดเครื่องหมายถูกเข้ามาจะเจอเมนูถัดไปนะครับคำว่า KF1 Descriptor ก็คือตั้งชื่อ Keyfob เหมือนกับตั้งชื่อโซนนะเหมือนกันนะครับสามารถตั้งได้2ตัว2เหมือนกันกดเครื่องหมายถูกเข้าไปเจอเมนูถัดไปนะครับ KF1 TGM Assign ในกรณีที่เราต้องการให้รีโมทไปควบคุมนะครับอุปกรณ์พวกออโตเมชันนะครับโดยผ่านช่อง PGM นะครับให้เรามาเลือกเป็น Enable นะครับคือเปิดใช้งานนะครับถ้าเราไม่เลือกเป็น Disable นะครับปุ่มเครื่องที่มีรูปสัญลักษณ์เป็นหลอดไฟที่ Keyfob นะครับจะแทนปุ่มนี้นะครับปุ่ม Perimeter Arm นะครับเปิดระบบบางส่วนก็เลือกเป็น Disable นะครับนี่ก็เสร็จสิ้นการลงทะเบียนKeyfobรีโมทไร้สายตัวแรก